สวัสดีครับพวกช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเรามาต่อจอ Android กันนะครับต่อกล้องถอยหลังจอ Android กันนะครับนะต่อง่ายๆเลยครับนะท่านก็สามารถทำเองได้นะครับทำยังไงตามผมมาเลยครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ1นะครับสายนะสายตัวนี้จะมากับจอนะครับนะสายตัวนี้นะเป็นสายสัญญาณนะครับนะก็ทำการต่อเข้ากับจอเลยครับจุ๊บนะฮะนี่นะครับมันรู้อันไหนก็จะเสียบได้อันเดียวนะครับง่ายๆนะฮะมันเสียบได้แค่ช่องเดียวอย่างที่2นะครับที่ต้องดูเลยก็คือสายนะครับนะเนี่ยสายพลุงพลังเลยนะครับนะแต่ว่าใช้แค่เส้นเดียวนั่นก็คือเส้นสีน้ำตาลนะครับเส้นสีน้ำตาลนะฮะจำไว้นะครับเส้นสีน้ำตาลนะครับบางทีนะครับแต่ละรุ่นมันอาจจะสีไม่เหมือนกันนะสีคล้ายๆกันนะครับแต่โดยรวมแล้วส่วนมากจะใช้สีน้ำตาลนะครับเป็นสีสัญญาณนะเรามาดูตัวกล้องกันบ้างนะครับนะตัวกล้องก็อะไรก็ไม่ทราบนะครับนะก็จะให้มานะครับสายสัญญาณนะฮะสายสัญญาณหัวสีเหลืองเนี่ยนะครับนะพร้อมทั้งสีแดง2อันนะครับสีแดง2อันนี้นะครับนะยกไว้ก่อนนะครับนำสายสีเหลืองข้างหนึ่งนะครับมาต่อกับสีเหลืองนี่นะครับนะแล้วนำสายสีแดงเนี่ยมาต่อกับสายสีน้ำตาลเนี่ยครับให้ได้อย่างนี้นะครับอย่างนี้เสร็จปั๊บเก็บไปนะครับนะคราวนี้เอาตัวกล้องมานะครับตัวกล้องนะตัวกล้องนะครับนำสีเหลืองต่อกับสีเหลืองนะครับจากนั้นอุปกรณ์ที่ต้องมีอีกชุดหนึ่งเลยก็คือสายไฟนะครับนะสายไฟของตัวนี้นะครับสายไฟของตัวนี้นะฮะของตัวกล้องนะครับก็เอามาเสียบไว้เลยครับนะจากนั้นสีดำนะครับสีดำให้ต่อกับกาวต่อกับกาวนะครับนะสมมุติถ้าเป็นในรถก็เราก็ไปต่อกับตัวถังตรงไหนก็ได้ครับสักจุดหนึ่งนะสีแดงนี่นะครับมาต่อกับอันนี้นะครับต่อตัวที่มาจากกล้องนะครับนะนี่กล้องนะครับนะมาต่อสีแดงข้างที่อยู่กับกล้องนะครับต่อคู่กับไฟนี้เป็นเอาปกติเนี่ยเราจะเอาตัวนี้เนี่ยนะครับไปต่อกับไฟถอยหรือว่าสัญญาณถอยอะไรพวกนี้นะครับนะเป็นตัวทิกนะบอกให้รู้ว่านี่ถอยหลังแล้วนะครับโดยที่สมมุติตอนนี้นะครับจ่ายไฟบวกให้มันนะจ่ายไฟนี่มันก็เหมือนการทิกนะครับเหมือนเราเหยียบเบรกเหมือนเราใส่เกียร์ถอยนะครับไฟตัวหลังก็จะติดนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับยัดโลกออกไปเลยแล้วกันอาจจะต้องหาฟิล์มอะไรมาติดนะครับนะจากนั้นนี่นะครับสมมุติว่าเราไม่ไปสิจะไปไหนล่ะครับออกก่อนบางทีครั้งก็มีตึกตองเหมือนกันนะครับค้างเลยตอนบูตใหม่ๆก็จะมีค้างบ้างนะครับนะครับจากนั้นนะครับเราก็สมมุติว่าเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บเกียร์ถอยก็คือจ่ายไฟ12โวลต์นี่ครับนะมันก็จะมาแล้วครับนะมาแล้วนะครับแต่ตัวนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเห็นแล้วครับนะแล้วการถอยหลังนะครับนะเอาปลดเกียร์ออกนะครับปุ๊บมันก็จะกลับสู่สภาพปกตินะพอต่อเกียร์ถอยหลังใหม่ก็กลับไปใหม่เนี่ยครับ
แต่ผมว่าผมจริงว่ามันค่อนข้างจะช้านะฮะบางครั้งต้องเวลาจะถอยรีบๆนี้อาจจะต้องมีหยุดรอแป๊บหนึ่งนะครับนะกว่าสัญญาณจะมานะบางทีเราติดนิสัยถอยปุ๊บไปเลยนะครับนะมันก็เป็นการดีอย่างให้เราได้ตรวจทานข้างหลังให้ปลอดภัยนะครับนะบางทีเผื่อมีเด็กอะไรมาวิ่งเล่นแถวหลังรถนะครับมองไม่เห็นนะก็ติดตัวนี้ช่วยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับนะใน Lazada Shopee มีครับมีทุกอันเลยนะครับนะสำหรับการรีวิวการติดตั้งกล้องถอยหลังขอบคุณครับ